สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในกัมพูชานั้นส่วนใหญ่จะเป็นปราสาทหินแต่ก็มีอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่สนใจเพื่อไปดูวิถีชีวิตคนริมน้ำของชาวท้องถิ่นกัมพูชานั่นก็คือตนเลสาบโดยปัจจุบันนี้ว่ากันว่าตนเลสาบมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเหลือเกินหลังจากทุนจีนแห่เข้าไปลงทุนในกัมพูชาซึ่งวันนี้มีรีวิวจากนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกที่ไปเที่ยวตนเลสาบยกตัวอย่างคอมเมนต์แรกเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียค่ะเขาบอกว่าได้ไปเที่ยวในช่วงต้นเดือนมกราคมนั่งเรือเฟอร์รี่ราคาประมาณ106 บาทที่ตนเลสาบแห่งนี้มีร้านอาหารลอยน้ำที่มีกาแฟน้ำมะพร้าวแต่ในแม่น้ำเหมือนจะมีแต่กลิ่นโคลนมีคนมากมายนิยมมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ตนเลสาบซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และถัดมาเป็นรีวิวจากนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียมนะคะบอกว่าที่นี่เหมือนกับเป็นกับดักนักท่องเที่ยวเลยที่จริงฉันควรจะจ่ายเงินแค่$25สำหรับการนั่งเรือ5 นาทีที่จะไปยังร้านอาหารลอยน้ำที่นี่ดูราคาแพงแล้วก็ไม่น่าดึงดูดเลยสภาพโดยทั่วไปโดยเฉพาะร้านอาหารและห้องน้ำควรจะมีการปรับปรุงให้ดีกว่านี้ถัดมาเป็นคอมเมนต์จากชาวสิงคโปร์ค่ะบอกว่าฉันจองทริปไปตนเลสาบผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ได้ชำระเงินเต็มจำนวนด้วยบัตรเครดิตซึ่งในวันนั้นผู้ให้บริการรถนำเที่ยวที่เป็นรถบัสรับส่งทัวร์เสมราชไม่ยอมมารับฉันที่โฮสเทลฉันรอตั้งแต่บ่ายโมงรอจนถึง4 โมงครึ่งอากาศก็ร้อนมากๆโทรหาเจ้าหน้าที่ซึ่งมีคนยอมรับว่ามีการผิดพลาดจากการจองตั๋วฉันอารมณ์เสียมากๆแต่เจ้าหน้าที่ก็หยาบคายและไม่ช่วยเหลืออะไรเลยและรีวิวถัดมาเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะคะเขาบอกว่าต้องจ่ายเงิน$25เพื่อมาดูตนเลสาบที่นี่ค่อนข้างจะสกปรกแล้วก็พบความจริงว่าคุณรู้ไหมว่าชาวบ้านที่นี่กำลังหลอกเงินนักท่องเที่ยวอยู่ถ้าหากคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่มาล่องเรือผ่านบ้านต่างๆพวกเขาจะพาไปยังร้านอาหารลอยน้ำแล้วพวกเขาก็จะชวนคุณรับประทานอาหารแต่ถ้ากินอะไรเพียงเล็กน้อยเขาก็จะชาร์จเงินจำนวน$25ทันทีซึ่งคนที่นี่เก็บเงินเป็นUSดอลลาร์ซะด้วยรู้สึกไม่ประทับใจมากๆถัดมาเป็นคอมเมนต์จากนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสค่ะเขาบอกว่าฉันมาที่นี่โดนเก็บเงิน$30ดอลลาร์ตั้งแต่ทางเข้าแล้วก็มีข้อเสนออื่นๆไม่ว่าจะเป็นนั่งเรือลำเล็กหรือว่าเชิญไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารลอยน้ำคุณรู้ไหมว่าคนขับรถตุ๊กๆแล้วก็ไกด์ที่พามาเที่ยวเขาได้เงินเท่าไหร่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อโน้มน้าวให้นักท่องเที่ยวเห็นถึงประโยชน์ที่จะมาดูทุกอย่างในสถานที่นี้ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าคุณรู้ไหมว่าการทำแบบนี้เป็นการดูถูกนักท่องเที่ยวซึ่งที่นี่ฉันจะมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นและระหว่างที่ฉันเดินทางมาที่นี่มีนักท่องเที่ยวหลายคนต้องโดนกับดักที่จะต้องโดนไกด์แล้วก็คนที่ตนเลสาบที่อยู่บริเวณทางเข้าชวนให้จ่ายเงินเพื่อเข้าไปดูแล้วก็ชิมสิ่งของต่างๆแต่ว่าพวกเขาชาร์จเงินแสนแพงซึ่งหลายคนบอกว่ารู้สึกแย่มากๆถัดมาก็เป็นรีวิวจากนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะคะบอกว่าอย่าลืมนะก่อนที่จะมาเที่ยวที่ตนเลสาบอยากให้ทุกคนศึกษาเกี่ยวกับที่มาและรายละเอียดของตนเลสาบซะก่อนสำหรับฉันขอบอกเลยว่าการทัวร์ที่มาตนเลสาบนี้ระยะทางค่อนข้างสั้นฉันนั่งเรือล่องไปตามทะเลสาบแล้วก็จะมีการเสนอทางเลือกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขนาดเล็กการให้ไปดูคนพายเรือการให้ไปชิมอาหารทุกอย่างเขาจะพยายามให้นักท่องเที่ยวต่างชาติจ่ายเงินด้วยเงินสดและยังมีการกล่าวอ้างเป็นการบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลซึ่งคุณรู้ไหมว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนก็จะโดนชาร์จเงินไม่เท่ากันที่สำคัญพวกเขาเก็บเงินเป็นสกุลUSดอลลาร์ทั้งหมดและก็มีรีวิวจากนักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาบอกว่าเขาเดินทางมาที่ตนเลสาบเพียงคนเดียวเขารู้สึกว่าระดับน้ำในตนเลสาบมีการเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งปีเขาบอกว่าเขามาเที่ยวที่กัมพูชานานหลายเดือนแล้วความแตกต่างของระดับน้ำต่างกันเกือบ10 เมตรเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อจินตนาการไม่ออกเลยฉันเคยนั่งเรือไปที่ทะเลสาบและไม่กี่เดือนถัดมา
คนในท้องถิ่นก็สามารถขี่สกูตเตอร์ไปบริเวณนั้นไม่น่าเชื่อว่าระดับน้ำจะลดลงมากขนาดนั้นและถัดมาเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษค่ะเขาบอกว่าที่ตนเลสาบนั้นคุ้มค่าแก่การมาเยี่ยมชมเพราะว่าขนาดของชุมชนที่นี่ทำให้รู้สึกประหลาดใจอย่างมากเพราะว่าที่นี่มีทั้งโรงเรียนมีทั้งโรงพยาบาลเป็นของตัวเองทะเลสาบนั้นระดับน้ำสูงขึ้นลงตามกันเกือบ3 เมตรขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาซึ่งที่นี่ไกด์ของเราได้แนะนำได้ยอดเยี่ยมมากให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิถีชีวิตและผู้คนว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไรแทบจะไม่น่าเชื่อเลยถัดมาเป็นรีวิวจากนักท่องเที่ยวชาวอินเดียค่ะบอกว่าจากเสียมเรียบใช้เวลาเดินทางมาโตเลสาบประมาณ45 นาทีโดยรถทัวร์หลังจากนั้นก็ต้องนั่งเรือไปมีการแวะพักที่ร้านอาหารพร้อมจุดจอดเรือโดยที่จุดจอดเรือนี้จะมีคนพาคุณเดินผ่านป่าแต่ว่านี่เป็นทางเลือกไม่ใช่การบังคับจะมีค่าธรรมเนียมคนละ$5และมีเรือ1 ลำที่รับนักท่องเที่ยวได้2 คนโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 20-30 นาทีจากนั้นก็จะไปถึงร้านอาหารที่มีขนาดใหญ่กว่าที่ลอยอยู่กลางน้ำสามารถดื่มชายามเย็นได้มีของว่างมีอาหารต่างๆซึ่งจุดนี้จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อนที่เรือจะพานั่งไปที่กลางทะเลสาบเพื่อชมพระอาทิตย์ตกและโดยทั่วไปไกด์นำเที่ยวก็จะรู้เวลาพระอาทิตย์ตกแล้วก็พานักท่องเที่ยวไปดูซึ่งนั่นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเมื่อไปถึงบริเวณที่มีพระอาทิตย์ตกก็จะมีหมู่บ้านเยอะแยะไปหมดเป็นหมู่บ้านกลางน้ำมีผู้คนอาศัยอยู่กว่า 1,000 ครอบครัวเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าบ้านลอยน้ำแบบนี้ยังมีโบสถ์โรงเรียนเจดีย์มีหลายๆอย่างที่ครบในชุมชนเลยทีเดียวและถัดมาเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นค่ะเขาบอกว่าใช้เวลานั่งรถประมาณ30 นาทีจากนั้นก็นั่งเรือเหมาลำต่อที่ตนเลสาบน้ำเป็นสีน้ำตาลระดับน้ำนั้นค่อนข้างต่ำเพราะว่าเหมือนจะเป็นฤดูแล้งทะเลสาบนั้นกว้างใหญ่เหมือนกับมหาสมุทรการได้ชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆแต่ว่าที่นี่สกปรกมากขยะนั้นเยอะไปหมดไม่มีใครทำความสะอาดเลยถัดมาเป็นรีวิวจากนักท่องเที่ยวชาวสเปนนะคะบอกว่าได้ไปเที่ยวกัมพูชาไปเที่ยวนครวัดซึ่งที่นั่นสวยงามจริงๆและอีกวันหนึ่งก็เลยตัดสินใจมาเที่ยวตนเลสาบโดยเธอได้เล่านะคะว่าจริงๆแล้วค่ารถกับค่าตุกน่าจะคิดแยกกันพวกเขาเก็บเงินไปทั้งหมด$10และเมื่อไปถึงโตเลสาบก็คิดเงินเพิ่มอีกคนละ$25ซึ่งแพงมากๆก็เลยถามคนขับรถตุกเขาก็เลยบอกว่าลดราคาให้เหลือคนละ$20ละกันแต่พอจะไปขึ้นเรือเขาบอกว่าเรือลำใหญ่ไม่มีต้องแยกน้ำเรือลำเล็กก็เลยต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหลังจากนั้นก็มีไกด์พาไปที่ฟาร์มจระเข้แล้วก็พยายามจะให้ซื้อของแล้วก็จ่ายเงินอีกนอกจากนั้นยังไม่พอระหว่างทางกลับก็ยังไปจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งให้ซื้อของอะไรก็ไม่รู้เราไม่อยากจะซื้อแต่ว่ามีผู้หญิง2 คนเดินเข้ามาแล้วเขาบอกว่าต้องบริจาคมีคนหนึ่งอุ้มงูมาด้วยสถานการณ์นั้นค่อนข้างอึดอัดนอกจากนี้คนขับเรือก็ยังมาขอทิปพอไม่ให้ทิปก็ปฏิบัติต่อเราแย่มากๆทำไปสตาร์ทเรือไม่ติดเราก็เลยต้องโดดขึ้นฝั่งซึ่งการมาเที่ยวครั้งนี้ไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปเลยไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรสวยงามซึ่งแทบจะเป็นเรื่องสยองขวัญเลยด้วยซ้ำรีวิวถัดมานะคะบอกว่าที่นี่คิดเงิน$20สำหรับการนั่งเรือไปในโตเลสาบเขาพาไปสถานที่ที่มีสัตว์แปลกๆไม่ว่าจะเป็นลิงจระเข้แล้วก็เรียกเก็บเงินเพิ่มเติมถ้าอยากจะไปชมสวนอึของโตเลสาบซึ่งนั่นไม่ใช่สถานที่ที่เราอยากจะดูนอกจากนี้ยังพาไปเหมือนกับตลาดแห่งหนึ่งแล้วก็บังคับให้ซื้อข้าวถุงจำนวน30 กิโลกรัมขายในราคา$30แล้วก็กดดันให้บริจาคเงินนอกจากนั้นยังไม่พอขากลับยังมีผู้หญิงเดินมาให้เราจ่ายเงินเพิ่มค่านั่งเรืออีกต่างหากซึ่งแย่มากๆไม่อยากจะมาที่นี่อีกแล้วถัดมาเป็นรีวิวจากนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันค่ะบอกว่าเราไปโตเลสาบตามคำแนะนำของคนขับตุกซึ่งเขาเก็บค่าตุก
จำนวน$15และพอไปถึงก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก$20ซึ่งเป็นค่าเรือและต้องการเรียกเก็บเงินเพิ่มอีก$25สำหรับนั่งเรือลำเล็กให้เที่ยวชมหมู่บ้านลอยน้ำในโตเลสาบซึ่งพวกเราไม่มีเงินสดมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่อยากจะจ่ายด้วยหลังจากนั้นไกด์ก็มองทำหน้าตาน่ากลัวแล้วก็มาจับกระเป๋าเงินว่าเราไม่มีเงินจริงหรือเปล่าซึ่งไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการมาเที่ยวกัมพูชาที่โตเลสาบจะเจอแบบนี้วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ทำไมถึงราคาแพงจังฉันแค่อยากจะมาดูเฉยๆไม่ได้อยากจะเสียเงินมากมายแบบนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้เลย